สวัสดีค่ะวันนี้พี่แต้มจะพาไปดูเรือสำราญที่เปิดใหม่ของ Royal Caribbean นะคะแต่ไปในฐานะ Officer Phil สุดหล่อคนนี้แหละเพราะว่าเห็นโพสต์ในหน้าเฟซแล้วพวกเธอกรี๊ดกราร์ดกันเหลือเกินนะคะมันก็น่าอยู่หรอกเนาะนะคะไปดูเรือใหม่กันดีกว่าใหญ่มากมายอลังการจุได้ 8,000 คนนะคะสร้างกันออกมาจริงๆเขามีเงินฉะนั้นใครอยากทำเรือนะคะไม่ต้องห่วงนะคะทำงานตำแหน่งนี้โอ้เยอะแยะมากมายขอให้ความสามารถเธอได้ก็พอแล้วโอเคไปดูเลยเนาะดูเรือกันเสร็จแล้วเราจะพาไปดูผู้ชายนะคะนี่ผู้ชายหน้าหาดแถวไมอามี่นะจะหล่อๆอย่างนี้นะคะแล้วก็จะมีหนุ่มทหารเซ็กซี่อย่างนี้เหมือนกันนะคะแล้วก็ออฟฟิเซอร์อยู่บนเรือก็จะเป็นประมาณนี้นะคะมันคือความแรงบันดาลใจหนึ่งของผู้หญิงที่ชอบผู้ชายฝรั่งหล่อๆนะคะยังไงก็รู้จักพอหอมปากหอมคอนะคะน้องๆเจอกันใหม่บ๊ายบาย